อยากรู้กันไหมกระทรวงเวทมนต์แบบไทยมีจริงหรือเปล่าสวัสดีค่ะจากชาแนลพอยต์บิวค่ะเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะเราน่าจะคุ้นเคยกันดีกับชื่อของกระทรวงเวทมนต์ค่ะเพราะว่าเราเสพติดนิยายหนังอย่างไรก็ตามค่ะมันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์ไทยเดี๋ยวนี้ก็เล่นเรื่องเวทมนต์เรื่องคาถาอะไรกันมากมายหลายเรื่องนะคะว่าไทยเราเนี่ยก็มีกระทรวงเวทมนต์เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ชื่อกระทรวงเวทมนต์เป๊ะๆนะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งจะมีแต่มีมานานแสนนานแล้วมีมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์เลยคำถามก็คือไทยเราเนี่ยมีกระทรวงเวทมนต์จริงเหรอแล้วกระทรวงเนี่ยมันดูแลอะไรยังไงอยากรู้จังเลยส่วนตัววิวอยากรู้เหมือนกันในฐานะคนหนึ่งที่ก็น่าจะเป็นคนที่สนใจเรื่องกระทรวงเวทมนต์พอสมควรนะคะวันนี้วิวก็เลยไปหาคำตอบมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยเอาจริงๆนะคะเวลาที่เราพูดถึงกระทรวงเวทมนต์แบบไทยกันเนี่ยจริงๆแล้วเราเอาชื่อกระทรวงเวทมนต์มาจากนิยายจากซีรีส์จากหนังเรื่องนั้นแหละที่ทุกคนชอบกันนะคะในไทยเนี่ยไม่ได้มีหน่วยงานไหนที่ชื่อว่ากระทรวงเวทมนต์ตรงๆแล้วค่ะแต่คนเนี่ยจะเชื่อกันว่ามันมีกระทรวงนึงในไทยที่เทียบเท่ากับกระทรวงเวทมนต์ได้เลยมันชื่อว่ากระทรวงแพทยาคมแล้วกระทรวงนี้เนี่ยนะมีมานานมากแล้วค่ะมีมาตั้งแต่ยุคพระเจ้าทรงธรรมสมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเลยนะคะก่อนที่จะเพิ่งมายกเลิกได้ไม่นานมานี้เองคือยกเลิกไปสมัยรัชกาลที่ 5เท่านั้นเองอะซึ่งเขาก็จะบอกกันว่าชื่อของกระทรวงนี้เนี่ยนะเกิดจากการสมาสนธิกัน2คำก็คือคำว่าแพทยะกับอาคมแพทย์ก็คือแพทยะแบบหมอนี่แหละการรักษาโรคนะคะในขณะที่อาคมก็คือพวกคาถาอาคมอะไรต่างๆดังนั้นแพทยาคมแปลว่าหมอที่รักษาด้วยเวทมนต์ส่วนหน้าที่ของกระทรวงแพทยาคมนี่นะก็คล้ายๆกับกระทรวงเวทมนต์ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยก็คือเป็นกระทรวงที่ทำหน้าที่ดูแลเรื่องคุณไสยต่างๆคือคอยตัดสินว่าคนนี้ทำคุณไสยใส่คนนั้นทำคุณไสยใส่คนนี้สาปแช่งคนนู้นคนนี้ปล่อยผีมาจัดการคนนี้กระทรวงนี้ก็จะเป็นคนคอยตัดสินว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้ผิดนะคำถามคือฟังดูเซอร์เรียลขนาดนี้ฟังดูแฮร์รี่พอตเตอร์ขนาดนี้มีจริงด้วยหรอกระทรวงเวทมนต์เนี่ยจากหลักฐานที่วิวค้นมานะคะขอย้ำอีกครั้งว่าจากหลักฐานที่ค้นเจอมาแปลว่ามันอาจจะมีหลักฐานในโลกใบนี้ที่มีอยู่อีกแต่วิวหาไม่เจอนะวิวเจอว่ากระทรวงนี้ไม่ได้ชื่อกระทรวงแพทยาคมอย่างที่หลายๆคนเข้าใจและเขาไม่ได้เป็นกระทรวงด้วยเขาเป็นกรมนะคะชื่อว่ากรมแพทยาซึ่งกรมแพทยาเนี่ยนะคะตั้งขึ้นครั้งแรกในยุคของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็คืออยุธยาตอนต้นนู่นเลยโดยก็จะปรากฏชื่ออยู่ในทำเนียบศักดินาข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนซึ่งก็จะปรากฏอยู่ในกฎหมายตราสามดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสาเหตุที่ต้องตั้งกรมนี้ขึ้นมาในสมัยนั้นนะคะก็เพราะว่าในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีไข้ทรพิษระบาดค่ะพอโรคระบาดผ่านพ้นไปได้1 ปีนะเขาก็ต้องมาวางระบบการรักษาอะไรใหม่คือจะปล่อยให้ระบาดแล้วตายกันพึบพับไม่ได้เขาก็ต้องแบ่งความรับผิดชอบเรื่องสุขภาพประชาชนอะไรออกเป็นฝ่ายต่างๆนะบางเอกสารเนี่ยก็จะบอกว่ามีถึง7กรมด้วยกันนะคะเนี่ยอย่างชื่อที่วิวขึ้นให้ดูอยู่นี่แหละจะเห็นว่าหนึ่งในนั้นก็คือกรมแพทยาที่เรากำลังคุยกันถึงนี่แหละซึ่งในกฎหมายตราสามดวงนี้ก็จะเขียนลงลึกไปอีกว่ากรมแพทยาเนี่ยนะมีหน่วยงานในสังกัดอีกทั้งหมด3หน่วยงานด้วยกันนะคะก็คือกรมแพทยาหน้าซึ่งมีตำแหน่งเจ้ากรมเรียกว่าพระศรีมโหสถราชแพทยาธิบดีศรีองครักษ์มีศักดินาทั้งหมด 1,600 นะคะแล้วก็มีกรมแพทยาหลังตำแหน่งเจ้ากรมเนี่ยจะเรียกว่าพระศรีศักราชแพทยาธิบดีศรีองครักษ์มีศักดินา 1,600 เท่ากันและสุดท้ายค่ะก็คือจางวางแพทยาโรงพระโอสถมีตำแหน่งคือออกยาแพทยพงษาวิสุทธาราธิบดีอภัยพิรียปรากรมพาหุมีศักดินา 2,000 นะคะคำถามคือแล้วหน้าที่ของกรมแพทยาเนี่ยเหมือนกับกระทรวงเวทมนต์ที่เราคุยกันไว้ไหมว่าเป็นคนเคลียร์เรื่องเวทมนต์อะไรต่างๆเวลาใครทำเวทมนต์ใส่ใครเราต้องมาดูที่กฎหมายค่ะในเมื่อเรามีชื่อตำแหน่งแล้วเราก็ต้องรู้นะว่าแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อะไรยังไงเริ่มจากคนที่3ก่อนง่ายที่สุดนะคะแพทยาโรงพระโอสถฝ่ายเนี่ยชัดเจนมากว่าเป็นฝ่ายของหมอหลวงซึ่งในแพทยาโรงพระโอสถเนี่ยก็จะมีบุคลากรอยู่ทั้งหมด2กลุ่มด้วยกันนะคะคือหมอโรงนายรักษาพวกพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆที่อยู่ในพระราชฐานชั้นในกับหมอโรงนอกที่คอยรักษาข้าราชการตามบ้านต่างๆนะคะฟังแบบนี้แปลว่าคนในกรมแพทยาเขาก็เป็นแพทย์เฉยๆหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเวทมนต์เลยหรือเปล่าอันนี้เราต้องมาดูบทบาทอื่นของกรมแพทยาอีกค่ะเพราะว่าเรายังมีอีก2หน่วยงานด้วยกันนะคะก็คือเจ้ากรมแพทยาหน้ากับเจ้ากรมแพทยาหลังใช่ไหมบทบาทของ2ตำแหน่งนี้ในกฎมนเทียนบานบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะตามกฎที่ตราขึ้นมาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะคะเล่าเอาไว้เลยบอกว่า2ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มีหน้าที่สำคัญในวังก็คือเป็นกลุ่มที่คอยท
ำพิธีทางศาสนาต่างๆเป็นคนถือศาสตราเวทแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยแปลว่าจริงๆแล้วกรมแพทยาเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับทั้งแพทย์กับทั้งเวทมนต์เหมือนกับชื่อกระทรวงแพทยาคมที่เราพูดตอนแรกนั่นแหละคำถามคือการรักษาโรคกับเวทมนต์มันมาเกี่ยวข้องอะไรกันได้ยังไงในเมื่อทุกวันนี้เรานึกภาพหมอผีกับเรานึกภาพหมอจริงๆมันแยกจากกันแบบแยกเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะได้ยินคำที่พูดเมื่อกี้ไหมหมอผีในคำว่าหมอผีมันก็มีคำว่าหมอเพราะว่าในสมัยโบราณหมอกับไสยศาสตร์มันเป็นสิ่งที่จับมือกันแบบเหนียวแน่นมากๆค่ะยกตัวอย่างในสมัยโบราณนะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยเขาจะมีอโรคยาสารอยู่ตามที่ต่างๆใช่ไหมเป็นที่ที่เอาไว้รักษาโรคให้คนในบริเวณอโรคยาสารเนี่ยนอกจากจะมีหมอที่คอยปรุงยารักษาโรคแล้วเนี่ยนะก็ยังเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ทำพิธีทางศาสนาด้วยอย่างหลักฐานหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามนะคะจะเห็นว่ามีการแกะพระพุทธรูปศิลปะขอมในมือถือพระอบแล้วก็ใส่ดอกบัวหรือว่าโอสถหรือว่ายาเนี่ยนะสันนิษฐานว่าหม้อนั้นน่าจะเป็นหม้อน้ำมนต์ค่ะต่อมาในสมัยสุโขทัยก็ยังสืบความเชื่อต่อมาจากอโรคยาสารนะคะเพราะว่าก็ยังมีการทำพวกตุ๊กตาเสียกบาลเพื่อบนบานให้คนเนี่ยหายจากการเจ็บหายจากการป่วยพอมาถึงในสมัยอยุธยาถึงสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปคือสมัยอยุธยาของไทยเนี่ยชาวตะวันตกเข้ามากันแล้วเริ่มมีชาติต่างๆเข้ามามากมายเพราะว่าอยุธยาเป็นฮับแห่งการแบบค้าขายนะคะชาวตะวันตกถึงจะเข้ามาตั้งโรงพยาบาลในไทยถึงมันจะแบบเป็นโรงพยาบาลสมัยโบราณมากๆแต่ก็เป็นแบบแนวตะวันตกนะการรักษาโรคดูจะเข้ามาเป็นสมัยใหม่มากขึ้นแต่การรักษาโรคมันก็ยังมีความผสมเรื่องยากับเรื่องความเชื่อเข้าด้วยกันอยู่นั่นแหละเพราะอย่าลืมว่าสมัยก่อนการแพทย์มันยังไม่ได้ก้าวหน้าไงดังนั้นนะคะเอาจริงๆตั้งแต่โบราณจนถึงเอายุคปัจจุบันน่ะเราเข้าโรงพยาบาลเราหาหมอเวลาญาติเราป่วยหนักๆเรายังไปไหว้ศาลที่โรงพยาบาลเลยเพราะว่าบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เกินการแพทย์ไปแล้วคือคนมันจะเป็นอะไรไปบางทีวิทยาศาสตร์ก็ฉุดไม่อยู่บางทีก็ต้องใช้ความเชื่อช่วยแล้วนึกสภาพว่าในสมัยที่วิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ดีขนาดนี้การแพทย์ยังไม่ได้ดีขนาดนี้การใช้ไสยศาสตร์หรือใช้อะไรช่วยในเรื่องกำลังใจเรื่องอะไรมันมาคู่กันอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะดังนั้นก็ไม่แปลกหรอกที่สมัยก่อนเนี่ยพวกหมอทำคุณไสยอะไรเขาก็เรียกว่าหมอดูหมอนู่นหมอนี่ก็มันปนกันไปหมดไงระหว่างไสยศาสตร์กับการแพทย์มันคือเรื่องเดียวกันก่อนที่พวกการแพทย์ปัจจุบันจะเข้ามาเขาถึงแยกกันออกมาเป็นคนละศาสตร์กันนะคะเรารู้แหละว่ากรมนี้ก็เกี่ยวกับทั้งเวทมนต์แล้วเกี่ยวกับทั้งการแพทย์คำถามคือแล้วเขามีต้องไปตัดสินคดีความอะไรเรื่องเวทมนต์แบบที่เราคุยกันไว้หรือเปล่าคำตอบก็คือมีค่ะซึ่งเรามีหลักฐานอยู่ในกฎหมายตราสามดวงเรียกว่าพระธรรมนูญคือเป็นส่วนที่รวมเรื่องคำฟ้องต่างๆที่เขาเคยฟ้องกันเอาไว้นะในนั้นมีบันทึกเกี่ยวกับการฟ้องทางไสยศาสตร์กันนะคะเช่นมันมีการฟ้องร้องกันแบบกล่าวโทษกันว่าบ้านนั้นเป็นกระสือบ้านนั้นเป็นกระหังบ้านนี้ทำเสน่ห์ยาแฝดใส่บ้านนั้นคนนี้วางยาอาคมใส่คนนู้นและในนั้นเนี่ยก็มีบันทึกเอาไว้ว่ากรมแพทยานี่แหละก็เป็นคนเข้าไปจัดการเป็นคนเข้าไปดูแลหรือบางทีเขาก็เรียกว่ากระทรวงแพทยาเหมือนกันนะซึ่งมันก็มีคนพยายามอธิบายบอกว่ากระทรวงไม่ได้เท่ากับกระทรวงแต่วิวยังหาคำอธิบายเพิ่มเติมไม่ได้ดังนั้นเราปล่อยเบลอแล้วกันแสดงว่าใดๆเรารู้กันแล้วแหละว่ากรมแพทยาเนี่ยมีหน้าที่เกี่ยวกับทั้งการรักษาโรคเรื่องทำพิธีต่างๆรวมถึงการตัดสินคดีความเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์เกี่ยวกับอะไรนะคะซึ่งก็น่าจะมีมาตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่1แล้วเพราะว่ามันปรากฏในกฎหมายตราสามดวงและกฎหมายตราสามดวงเขียนในสมัยรัชกาลที่1คือหลักฐานที่เจอสมัยร.1ไม่ได้แปลว่าเพิ่งเริ่มสมัยร.1นะอาจจะเก่ากว่านั้นแต่หลักฐานสูญหายนะคะและต้องบอกว่าหลักฐานเรื่องการตัดสินคดีความทางไสยศาสตร์ทางอะไรเนี่ยก็มีลากยาวมาจนถึงสมัยรัชกาลที่5เลยนะเพราะว่ามาถึงสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเขายังมีการบันทึกถึงศาลแพทยากันอยู่เลยค่ะคำถามคือแล้วศาลแพทยาสังกัดกรมแพทยาหรือเปล่าสังกัดที่ไหนอะไรยังไงอันนี้ถ้าเราจะตอบเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับระบบศาลโบราณของไทยก่อนคือระบบศาลในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นของไทยเนี่ยนะคะเราใช้ระบบเดียวกับสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะก็คือให้อำนาจหน่วยงานนั้นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นไปตัดสินเรื่องของตัวเองเลยคือประมาณว่ามันไม่ได้มีศาลกลางแล้วแบบมายึดกฎหมายหรือยึดอะไรกระทรวงไหนกรมไหนที่ถนัดเรื่องไหนแล้วคดีความมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระทรวงนั้นก็ให้คนที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นเป็นคนตัดสินเช่นถ้ามีปัญหาด้านการต่างประเทศมีการฟ้องร้องกันขึ้นมาก็ให้พวกกรมท่าที่ดูแลเรื่องการต่างประเทศคนตัดสินแล้วกันแปลว่าแต่ละกรมเนี่ยก็จะมีศาลของตัวเองศาลมันก็เลยเยอะมากไม่ได้มีแค่แบบศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาหรือว่าศาลแบบนิดๆหน่อยๆเหมือนปัจจุบันน่ะศาลคือแบบจุ๊บๆๆตามแต่ละกรมที่มีเลยแล้วในบรรดาศาลต่างๆสมัยนั้นก็มีศาลแพทยาอยู่ด้วยอย่างในสมัยรัชกาลที่3ก็จะมีกล่าวถึงศาลแพทยาอยู่ในเอกสารพระราชบัญญัติในปัจจุบันส่วนศาลชำระความพิเศษระบุว่าศาลกรมแพทยาอยู่ภายใต้ศาลกรมวังอีกทีหนึ่งเป็นศาลที่คอยชำระความเกี่ยวกับการกระทำอาคมแก่กันและกันจนกระทั่งต่อมาในสมัยรัชกาลที่5นะคะก็มามีบันทึกเกี่ยวกับศาลนี้อีกครั้งหนึ่งอยู่ในบันทึกส่วนพระองค์ของรัชกาลที่5นะคะเรียกว่าศาลกระทรวงแพทยาทำหน้าที่ตัดสินรับผิดชอบในเรื่องทำของใส่กันนี่แหละแต่ขอย้ำนะคำว่ากระทรวงในชื่อศาลกระทรวงแพทยาไม่เท่ากับ Ministry ค่ะและที่ชื่อแพทยาก็คือมีแค่ศาลกระทรวงแพทยานะอย่างไรก็ตามค่ะในสมัยนั้นเนี่ยเนื่องจากเรามีศาลเยอะมากเหมือนกับ
ที่วิวเล่าไปบางทีการจะตัดสินมันก็ยากไงเพราะว่าสมมติมีเรื่องเหตุการณ์นึงเกิดขึ้นปึ้งเช่นเป็นการที่คนต่างชาติฆ่ากันแล้วอันนี้จะไปเข้าศาลที่ดูแลเรื่องการต่างประเทศหรือจะไปเข้าศาลที่ดูเรื่องอาชญากรรมดีอะไรเงี้ยมันก็มีความทับซ้อนกันเกิดขึ้นมีความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นได้หรือบางทีพอมันยุคใหม่สมัยใหม่มากๆมีเทคโนโลยีเข้ามามันก็มีคดีความที่มันไม่ได้เข้ากับหน่วยงานใดเลยที่เคยมีมาก่อนอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะไปเอาตัดสินกันที่ศาลไหนอะไรยังไงต่อมานี่นะคะมันก็เลยต้องมีการปฏิรูปศาลเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นี่แหละและศาลกระทรวงแพทยาเนี่ยก็เข้าอิหร่อบนี้ด้วยในสมัยรัชกาลที่5ก็คือรัชกาลที่5ทรงตรัสถึงเอาไว้นะคะบอกว่าสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครฟ้องกันเรื่องคุณไสยแล้วนะการตัดสินที่เคยเป็นหน้าที่ของกรมแพทยาก็ไปอยู่หน่วยงานหน่วยกระทรวงอื่นกรมอื่นกันแทบหมดละดังนั้นพอมันมีการปฏิรูปศาลใหม่อะไรใหม่แน่นอนว่าศาลของกระทรวงแพทยาก็เป็นหนึ่งอันที่ปิ้วไปนะคะเพราะว่าเขาเปลี่ยนใหม่ให้เหลือแค่7ศาลเท่านั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแล้วสุดท้ายกรมแพทยาเนี่ยหายไปไหนหรืออะไรยังไงคือคำว่าเราคือวิวนะวิวไม่รู้ว่ากรมแพทยาหายไปที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่าจากการเดาย้ำอีกครั้งว่าเดาคิดว่าน่าจะไปสังกัดอยู่ใต้ศาลแพ่งเกษมหรือว่าศาลแพ่งเกษมราชสุภาวดีเพราะว่าศาลกรมวังเดิมที่เป็นหัวของศาลกรมแพทยาเนี่ยนะก็ย้ายไปอยู่ใต้ศาลแพ่งเกษมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยในไทยเราระบบศาลระบบการปกครองระบบอะไรแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นก็คิดว่าพวกคดีคุณไสยอะไรต่างๆก็น่าจะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาสุดท้ายก็อาจจะปิดฉากไปยุบศาลด้านไสยศาสตร์ไปอะไรไปหรือเป็นการปิดตำนานกระทรวงที่น่าจะคล้ายคลึงกับกระทรวงเวทมนต์ที่สุดในไทยไปในสมัยรัชกาลที่5นั่นเองค่ะส่วนคำว่าแพทยาเนี่ยเขาก็ยังใช้กันมาเรื่อยๆนะแต่ว่าคอนเซปต์เรื่องเวทมนต์มันค่อยๆหายไปแล้วแหละเพราะว่าอย่างน้อยๆนะคะในช่วงปีพุทธศักราชที่2435ที่มีการเริ่มตั้งโรงพยาบาลศิริราชตอนนั้นมีการตั้งโรงเรียนแพทยากรในศิริราชพยาบาลใช่ไหมแต่แพทย์ที่รักษาก็จะเป็นแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนตะวันตกไม่ได้มีแพทย์แผนไสยศาสตร์บรรจุอยู่ในหลักสูตรอะไรนะคะดังนั้นจากข้อมูลเท่าที่วิวหามาได้เนี่ยวิวว่าเราสามารถสรุปได้แหละว่ากระทรวงเวทมนต์สไตล์ไทยๆเนี่ยมีแล้วก็มีจริงๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ชื่อกระทรวงแพทยาคมน่าจะเป็นหน่วยงานที่ชื่อว่ากรมแพทยาที่ตั้งอย่างเป็นทางการมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับกระทรวงเวทมนต์แบบไทยๆที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะแล้วพบกันในโอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องของกรมแพทยาหรืออะไรสักเท่าไหร่แต่เราเห็นการตัดสินแบบที่ใช้ไสยศาสตร์เนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแหละถ้าใครเป็นสายวรรณคดีไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกการดำน้ำลุยเพลิงอย่างเงี้ยเราเคยได้ยินกันเช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผนก็มีปรากฏอยู่นะว่าเนี่ยให้วันทองลุยไฟพิสูจน์ซิว่านางจงรักภักดีกับขุนแผนจริงหรือเปล่าหรือว่าสองคนนี้ไปสาบานซิว่าเรื่องที่พูดเนี่ยจริงไหมแล้วดำน้ำแข่งกันใครโผล่ขึ้นมาก่อนแปลว่ากั้นหายใจไม่ได้เพราะว่ามีอะไรมาดลใจไอ้ที่สาบานไม่จริงอย่างเงี้ยเราก็จะมีเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดนะคะซึ่งมันก็ยังพอให้เราเห็นได้อยู่ในพวกวรรณคดีไทยอะไรทั้งหลายนี่แหละค่ะถ้าเราไปสังเกตดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ